าลครั้งหนึ่งไม่นานนักมีเศรษฐีผู้หนึ่งเขาเป็นคนที่มีฐานะมั่งคั่งร่ำรวยอยากมีอะไรก็ได้มีอยากกินอะไรก็ได้กินซึ่งน่าจะเป็นชีวิตที่ใครๆก็ต้องอิจฉาแต่หาได้เป็นเช่นนั้นเพราะเศรษฐีผู้นี้อาภัพยิ่งนักเขาเป็นคนที่ลิ้นไม่รู้รสไม่ว่าจะได้กินอาหารที่เลิศรสเพียงใดก็ไม่สามารถรับรู้ถึงความอร่อยจากอาหารที่เขากินไปได้เลยเท่าแกเอาเมนูที่อร่อยที่สุดในร้านมาชุดหนึ่งแพงเท่าไรก็มิว่าได้ครับนี่ครับอาหารที่อร่อยและแพงที่สุดในร้านของเราเศรษฐีได้ตักอาหารชิมแค่คำเดียวแล้วก็บอกให้คิดเงินเอาละคิดตังค์ได้แล้วอ้าวท่านเพิ่งกินแค่คำเดียวเองไม่ใช่หรือต่อให้กินสักกี่คำก็ไร้ความหมายเพราะข้าไม่รู้สึกถึงความอร่อยจากอาหารของท่านเลยรสชาติที่หายไปเศรษฐีพยายามจะหาหนทางรักษาอาการประหลาดของเขาจากหมอทุกที่ทุกสำนักแต่ก็ไม่มีหมอคนใดสามารถรักษาอาการของเขาได้เลยสักคนเดียวเป็นอย่างไรบ้างท่านหมออาการของข้าพอที่จะรักษาได้หรือไม่ข้าได้ตรวจดูอย่างถี่ถ้วนทุกส่วนแล้วดูอย่างไรท่านก็เป็นปกติดีทุกอย่างเลยไม่รู้ว่าจะรักษาท่านได้อย่างไรเมื่อเป็นเช่นนั้นเศรษฐีจึงพยายามเสาะหาอาหารเลิศรสที่จะทำให้เขารู้สึกถึงความอร่อยไปทั่วยุทธภพเพื่อหวังว่าจะได้มีโอกาสได้ลิ้มรสความอร่อยเหมือนเช่นคนทั่วไปบ้างแต่ก็ไม่เคยได้พบเลยสักครั้งเดียววันหนึ่งเขาได้ไปกินอาหารที่ภัตตาคารแห่งใหญ่แห่งหนึ่งและก็ทำเหมือนเช่นทุกครั้งเอาเมนูที่อร่อยที่สุดในร้านมาชุดหนึ่งแพงเท่าไรก็มิว่าได้ครับเนื่องจากเป็นเมนูพิเศษกุ๊กผู้ทำอาหารจึงได้ยกอาหารมาส่งให้ด้วยตนเองเชิญท่านลิ้มรสสุดยอดเมนูของที่นี่พระกระโดดกำแพงท่าทางน่ากินแต่เมื่อเศรษฐีได้ตักอาหารกินแค่คำเดียวก็เอ่ยออกมาเหมือนเช่นเคยเอาละคิดตังค์ได้กุ๊กผู้ทำอาหารได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกแปลกใจเป็นอันมากอ้าวท่านเพิ่งกินได้แค่คำเดียวเองฝีมือของข้ามิได้เรื่องเลยอย่างนั้นหรือมิได้เป็นเช่นนั้นหรอกข้ารู้ว่าฝีมือของท่านนั้นเยี่ยมยุทธเพียงแต่ข้ามิอาจรับรู้ถึงความอร่อยจากอาหารของท่านได้เองต่างหากท่านพอที่จะรู้จากร้านอาหารที่ทำอาหารได้อร่อยกว่าที่นี่อีกบ้างหรือไม่ที่นี่คือภัตตาคารที่ใหญ่ที่สุดในเมืองนี้แล้วจะหาที่อาหารอร่อยกว่านี้ข้าว่าคงไม่มีแล้วแหละข้าเองก็มีประสบการณ์การทำอาหารมาเกือบ40 ปีมั่นใจว่ามิได้ด้อยไปกว่าใครจะว่าไปข้าเองก็ไปกินมาจนน่าจะครบทุกที่แล้วเหมือนกันเช่นนั้นข้าคงจะหมดหวังที่จะได้ลิ้มรสของอร่อยได้แล้วในชีวิตนี้เมื่อกุ๊กคนนั้นได้ฟังก็นิ่งไปสักครู่แล้วก็ได้เอ่ยออกมาว่าแต่จะว่าไปก็มียอดฝีมืออยู่ผู้หนึ่งฝีมือการทำอาหารสูงส่งล้ำลึกจนได้ฉายาว่ากุ๊กเทวดาเมื่อเศรษฐีได้ฟังก็ดีใจเป็นอันมากกุ๊กเทวดาแล้วยอดฝีมือผู้นั้นอยู่ที่ภัตตาคารไหนอย่างนั้นหรือข้าจะลองไปพิสูจน์ฝีมือดูกุ๊กเทวดาได้ถอนตัวออกจากยุทธภพไปนานแล้วแต่โชคดีที่ข้ายังพอรู้ที่อยู่ที่ท่านพอจะหาตัวได้อยู่บ้างแต่ก็ไม่ใช่จะหาเจอง่ายๆหรอกนะบอกข้ามาเถิดต่อให้สุดล่าฟ้าเขียวข้าก็จะไปเจอให้ได้เมื่อเป็นเช่นนั้นกุ๊กภัตตาคารจึงได้บอกหนทางไปเจอกับกุ๊กเทวดาให้แก่เศรษฐีเศรษฐีพยายามไปตามที่อยู่ที่กุ๊กคนนั้นบอกแต่หาอย่างไรก็ไม่เจอถามไถ่ใครก็ไม่มีคนรู้จักกุ๊กเทวดาอย่างนั้นหรือไม่รู้จักหรอกข้ารู้จักแต่กุ๊กไก่จนในที่สุดเศรษฐีก็ถอดใจและตัดสินใจหันหลังกลับระหว่างทางเศรษฐีรู้สึกกระหายน้ำแต่น้ำที่เตรียมมานั้นหมด
จึงได้ไปตักน้ำในแม่น้ำเพื่อนำมาดื่มแต่ด้วยความไม่ระวังจึงเผลอพลัดตกลงไปในแม่น้ำ ช่วยด้วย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 ข้าว่ายน้ำไม่เป็นช่วยด้วย เศรษฐีพยายามร้องให้คนช่วยอย่างสุดชีวิตเคราะห์ดีที่มีชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังจะเอาผ้ามาซักที่ท่าน้ำแห่งนี้เห็นเข้าพอดีจึงได้เข้าไปช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีขอบใจเจ้ามากพ่อหนุ่มเจ้าช่างเป็นคนที่มีจิตใจดีเสียจริงมีสิ่งใดที่อยากให้ข้าตอบแทนเจ้าบ้างหรือไม่มิเป็นไรหรอกข้าชอบช่วยเหลือผู้คนอยู่แล้วเมื่อทุกอย่างคลี่คลายแล้วเศรษฐีจึงได้ขอตัวจากไปแต่ก่อนจากไปเศรษฐีก็ได้เอ่ยถามชายหนุ่มคนนั้นไปว่าพ่อหนุ่มเจ้าพ่อที่จะรู้จักกุ๊กเทวดาบ้างหรือไม่เมื่อชายหนุ่มได้ฟังก็หยุดนิ่งไปสักครู่แล้วก็ได้เอ่ยกลับมาว่าท่านจะมาตามหากุ๊กเทวดาไปทำไมอย่างนั้นหรือเช่นนั้นก็แปลว่าเจ้ารู้จักอย่างนั้นหรือเปล่าข้าไม่ได้รู้จักแต่กุ๊กเทวดาได้ถอนตัวออกจากยุทธภพไปนานแล้วท่านจะมาตามหาด้วยเหตุอันใดได้โปรดเถิดพ่อหนุ่มข้ามีเรื่องเดือดร้อนที่ต้องเจอกับกุ๊กเทวดาให้ได้ข้าออกสอหาอาหารเลิศรสมาแล้วทั่วล่าแต่ก็ยังมิสามารถหาอาหารที่ทำให้ข้ารับรู้ถึงความอร่อยได้เลยสักครั้งเดียวชายหนุ่มได้ฟังก็รู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมากจึงได้เอ่ยถามไปว่าเรื่องราวเป็นมาอย่างไรอย่างนั้นหรือเศรษฐีจึงได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ชายหนุ่มผู้นั้นฟังเมื่อชายหนุ่มได้ฟังแล้วก็ได้เอ่ยขึ้นมาว่าท่านช่างน่าเห็นใจมากแต่ข้าไม่รู้จักกุ๊กเทวดาจริงๆเศรษฐีได้ฟังดังนั้นก็คอตกด้วยความผิดหวังแต่แล้วชายหนุ่มก็ได้เอ่ยขึ้นมาว่าเพราะว่ากุ๊กเทวดาที่ท่านตามหานั้นคือข้าผู้นี้นี่เองเมื่อเศรษฐีได้ฟังดังนั้นก็ดีใจเป็นอันมากเช่นนั้นก็แปลว่าท่านจะยอมช่วยเหลือข้าแล้วอย่างนั้นหรือเรื่องราวของท่านนั้นแปลกมากข้าไม่เคยเจอคนเช่นท่านมาก่อนข้าแต่ลองใช้วรยุทธ์ที่มีช่วยเหลือท่านดูแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะได้ผลเช่นไรยอดฝีมือเช่นท่านยอมช่วยเหลือก่อนนับว่าเป็นโชคดีของข้าแล้วแต่ข้าต้องซักผ้าของข้าให้เสร็จก่อนนะเมื่อกุ๊กเทวดาได้ซักผ้าเสร็จแล้วก็ได้พาเศรษฐีไปที่บ้านของเขาเมื่อไปถึงก็ได้เจอกับภรรยาของกุ๊กเทวดาเดินออกมานี่ออกไปซักผ้าเสียนานเลยซักเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่างนั้นหรือเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าแล้วนี่พาใครมาอีกเนี่ยพอดีท่านเศรษฐีผู้นี้มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจข้าจึงอยากลองใช้วรยุทธ์ที่ข้ามีช่วยเหลือท่านดูเจ้านี่ใจดีไม่เปลี่ยนเลยนะคนเรามีเมตตายุทธภพจริงน่าอยู่เอาละเจ้าช่วยข้าเตรียมอาหารหน่อยนะวันนี้เราจะทำ7 ดาวลูกไก่อีกครั้งและแล้วกุ๊กเทวดาก็ได้นำเครื่องปรุงและวัตถุดิบต่างๆมาให้เศรษฐีได้ดมชิมและสัมผัสดูเพื่อวิเคราะห์การรับรสของเศรษฐีและคิดหาส่วนผสมที่ลงตัวกับเศรษฐีที่สุดเมื่ออาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วจึงได้ยกออกมานี่คือเมนู7 ดาวลูกไก่ที่ปรุงขึ้นมาพิเศษสำหรับท่านโดยเฉพาะจากการวิเคราะห์การรับรสชาติของท่านข้าว่าครั้งนี้ข้ารู้สึกดีกว่าที่เคยเป็นมาเลยขอชิมเลยแหละนะเศรษฐีได้ตักอาหารขึ้นมาใส่ปากแล้วก็หลับตาเพื่อซึมซับรสชาติแล้วก็ได้ตักอาหารใส่ปากอีกครั้งเป็นอย่างไรบ้างเมนูของข้าช่วยให้ท่านรับรู้ถึงรสชาติความอร่อยได้หรือไม่ข้าต้องขอโทษด้วยท่านคงทำอย่างสุดฝีมือแล้วแต่ข้าก็ยังคงมิสามารถรับรู้ถึงความอร่อยได้อยู่ดีข้าก็ทำอย่างสุดฝีมือแล้วเช่นนั้นคงเกินที่ข้าจะช่วยท่านได้แล้วจริงๆข้าเสียใจกับท่านด้วยมิเป็นไรหรอกขนาดกุ๊กเทวดายังมิสามารถปรุงอาหารในข้าอร่อยได้แต่ล่านี้คงไม่มีใครจะช่วยเหลือข้าได้อีกแล้วบัดนี้ข้าเริ่มปรุงได้แล้วแหละขอโทษที่ทำให้ท่านต้องเสียเวลาเมื่อกุ๊กเทวดาได้ฟังดังนั้นก็ได้ครุ่นคิดสักครู่แล้วก็ได้เอ่ยขึ้นมาว่าบางทีอาจจะยังไม่ได้หมดหนทางเสียทีเดียวแม้ใต้ล่านี้จะไม่มีกุ๊กที่ช่วยเหลือท่านได้แต่มีอยู่ผู้หนึ่งที่อาจจะช่วยเหลือท่านได้ยังพอมีหนทางอยู่อีกอย่างนั้นหรือเช่นนั้นท่านผู้นั้นคือใครท่านคือนักพรตผู้มีปัญญายุทธสูงส่งรอบรู้เรื่องราวมากมายในใต้ล่าท่านอาจารย์เฉินกุ้ยเซียงแห่งเขาปัญญายุทธแล้วเขาปัญญายุทธอยู่ที่แห่งหนใดอย่างนั้นหรือ
เช่นนั้นข้าจะพาท่านไปเองก็แล้วกัน และแล้ววันต่อมากุ๊กเทวดาก็ได้พาเศรษฐีไปยังเขาปัญญายุทธแต่เมื่อไปถึงเขาปัญญายุทธกลับไม่พบเฉินกุ้ยเซียงอยู่เหมือนทุกที วันนี้ท่านอาจารย์มิอยู่น่าจะออกไปทำธุระเรานั่งรอกันก่อนก็แล้วกัน พวกเขาจึงนั่งรอจนจรดเย็นแต่ก็ยังไม่มีทีท่าว่าเฉินกุ้ยเซียงจะกลับมาเสียทีจนถอดใจท่านอาจารย์อาจจะมีธุระคงไม่กลับมาแล้วในวันนี้ข้าว่าพรุ่งนี้เราค่อยกลับมาใหม่กันอีกทีดีกว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นพวกเขาจึงตัดสินใจเดินทางกลับแต่เมื่อลงมาจากเขาปัญญายุทธก็ได้เจอกับเฉินกุ้ยเซียงเดินสวนทางมาพอดีพวกเขาจึงได้เดินเข้าไปหาด้วยความดีใจคารวะท่านนักรถมาหาข้ามีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอันใดอย่างนั้นหรือท่านนักรถคือว่าเศรษฐีจึงได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้เฉินกุ้ยเซียงฟังแม้ไปหาหมอมาแล้วทุกสำนักก็ยังมิอาจรักษาได้ซ้ำยังบอกว่าท่านปกติดีอย่างนั้นหรือถูกต้องแล้วครับแม้เสาะหากุ๊กฝีมือดีมาแล้วทั่วล่ะก็ยังมิอาจช่วยได้เลยเช่นกันอย่างนั้นหรือถูกต้องแล้วครับนับเป็นเรื่องที่แปลกร่างกายก็ปกติดีอาหารก็ชั้นเลิศแต่กลับมิอาจลิ้มรสความอร่อยได้เช่นนั้นบางทีสิ่งที่ขาดหายไปอาจไม่ใช่ประสาทรับรสและไม่ใช่อาหารที่เลิศรสแล้วเป็นเพราะเหตุอันใดอย่างนั้นหรือบางทีสิ่งที่ท่านขาดหายไปคือความสามารถในการล่วงรู้จิตใจของตนเองของท่านต่างหากว่าแท้จริงแล้วปรารถนาสิ่งใดท่านจึงมิอาจลิ้มรสความอร่อยจากสิ่งที่กินได้แล้วท่านนักรถพอจะมีหนทางช่วยเหลือข้าได้หรือไม่พิจารณาจิตใจของตนเองให้ท่องแท้หากท่านไม่รู้จิตใจของตนเองว่าแท้จริงแล้วปรารถนาสิ่งใดที่ทำให้ชีวิตมีความหมายก็ย่อมมิสามารถหาสิ่งที่จะมาเติมเต็มความรู้สึกขาดในจิตใจได้แล้วข้าจะรู้ได้อย่างไรว่าสิ่งที่ข้าปรารถนาคืออะไรสิ่งใดที่มีความหมายในชีวิตเฉินกุ้ยเซียงได้ฟังก็ครุ่นคิดสักครู่แล้วก็ได้เอ่ยขึ้นมาว่าท่านเศรษฐีออกเสาะหาอาหารเลิศรสมาแล้วทั่วล่ะแต่ก็ยังมิพบบางทีท่านน่าจะลองไปกินที่ร้านอาหารข้างทางร้านหนึ่งดูนะร้านนั้นเป็นร้านที่แปลกมากอาหารไม่เคยรสชาติเหมือนกันเลยสักครั้งเดียวบางทีท่านอาจจะได้เจอรสชาติที่ท่านปรารถนาที่นั่นก็เป็นได้เมื่อพูดจบเฉินกุ้ยเซียงก็เดินจากไปเมื่อเป็นเช่นนั้นวันต่อมาเศรษฐีจึงได้ลองเดินทางไปที่ร้านอาหารตามที่เฉินกุ้ยเซียงบอกไว้เมื่อไปถึงร้านข้างทางซ่อมซ่อนี่นะหรือที่ท่านนักพรตเอ่ยถึงเศรษฐีนั่งลงที่โต๊ะแล้วสั่งอาหารไปว่าเจ้าของร้านเอาที่อร่อยที่สุดในร้านมาให้ข้าที่หนึ่งได้ค่ะรอเดี๋ยวเดียวเมื่ออาหารมาถึงเศรษฐีก็ตักน้ำแกงขึ้นมาชิมโดยไม่ได้สนใจสิ่งใดในใจก็คิดว่าคงไม่มีอะไรต่างจากเดิมอย่างแน่นอนแต่แล้วกลับปรากฏว่าอร่อยมากรสชาตินี้แหละที่ข้าตามหามาแสนนานอร่อยมากจริงๆว่าแล้วเศรษฐีก็ตั้งหน้าตั้งตากินอาหารชามนั้นอย่างอร่อยจนหมดชามราวกับคนตายอดตายอยากมานานเมื่อกินหมดเขาก็ได้หันไปมองใบหน้าของเจ้าของร้านคนที่ยกเอาอาหารมาให้เขาเห็นเจ้าของร้านมองมาที่ใบหน้าของเขาด้วยน้ำตานองหน้าพร้อมกับเอ่ยว่าเจ้าหายไปอยู่ไหนมาหลายปีเศรษฐีเมื่อได้มองใบหน้าเจ้าของร้านก็น้ำตารินไหลออกมาเช่นกันย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนมีชายหนุ่มกับหญิงสาวที่เป็นเพื่อนบ้านกันได้อพยพหนีความอดอยากจากบ้านนอกเข้ามาทำงานในเมืองใหญ่ชายหนุ่มได้งานทำเป็นคนงานแบกหามส่วนหญิงสาวได้งานทำเป็นคนยกอาหารในภัตตาคารหญิงสาวมีความใฝ่ฝันว่าสักวันหนึ่งจะเปิดร้านอาหารเป็นของตนเองให้จงได้
จึงมักทำอาหารมาให้ชายหนุ่มลองชิมให้อยู่เป็นประจำเป็นอย่างไรบ้างน้ำแกงของข้าพอกินได้ไหม อร่อยที่สุดเลยฝีมือของเจ้าเปิดร้านได้สบายเลย แต่ข้าว่าข้าคงไม่มีวันนั้นหรอกเปิดร้านต้องใช้เงินทุนเยอะค่าแรงของข้าแค่ให้มีข้าวกินไปวันๆก็ยากแล้ว มันต้องมีหนทางสิเดี๋ยวข้าจะช่วยเจ้าเองคอยดูข้าจะทำให้เจ้าได้เป็นเฒ่าแก่ภัตตาคารใหญ่โตให้ได้เชื่อข้าสิ เจ้านี่ชอบคุยโวตลอดเลย วันหนึ่งชายหนุ่มเดินผ่านตลาดได้มีพวกเรือประมงมาประกาศรับสมัครคนงานใครอยากได้งานเงินดีมาเป็นคนงานบนเรือกับพวกข้ารับหลายอัตรา เมื่อชายหนุ่มได้เห็นก็เกิดความสนใจจึงได้ลองเข้าไปสอบถามรายละเอียดดูทำงานบนเรือเงินดีจริงๆอย่างนั้นหรือจริงสิแต่ออกทะเลทีก็หลายเดือนบางทีก็เป็นปีเลยนะกว่าจะได้กลับบ้านเช่นนั้นข้าไม่เอาด้วยหรอกอยู่มาวันหนึ่งหญิงสาวได้มาบอกกับชายหนุ่มว่ามีคุณชายที่ฐานะร่ำรวยมาชอบพอและอยากขอแต่งงานกับเธอข้าไม่รู้จะตกลงหรือปฏิเสธดีแล้วเจ้าชอบเขาหรือเปล่าล่ะข้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคิดอย่างไรเขาก็เป็นคนดีและก็ดีต่อข้าด้วยแล้วเวลาอยู่ใกล้เขาเจ้ามีความสุขหรือเปล่าล่ะก็น่าจะมีอย่างนั้นก็ดีแล้วข้าได้ยินมาว่าคุณชายท่านนี้ทั้งหล่อและรวยหากเขาดีกับเจ้าและเจ้าก็มีความสุขนับว่าเป็นโชคดีของเจ้าแล้วต่อไปเจ้าจะได้ไม่ต้องลำบากเหมือนอย่างที่เป็นอยู่นี่ตกลงกับเขาไปเสียเถิดแต่ว่าอย่าคิดมากเลยนะนี่คือสิ่งที่ดีที่เจ้าควรจะได้รับเมื่อเป็นเช่นนั้นหญิงสาวจึงตัดสินใจตอบตกลงกับคุณชายหลายวันต่อมาเมื่อถึงวันที่ได้นัดแนะกันไว้คุณชายก็ได้ให้คนขับรถม้ามารับตัวหญิงสาวไปอยู่ด้วยต่อไปไม่มีข้าอยู่ใกล้รักษาเนื้อรักษาตัวด้วยนะข้าต้องไปแล้วล่ะนะไม่ต้องห่วงข้าหรอกข้าดูแลตัวเองได้สบายแต่เมื่อรถม้าวิ่งไปถึงกลางทางหญิงสาวก็เกิดฉุกคิดและเปลี่ยนใจขึ้นมากระทันหันเธอจึงขอลงจากรถม้าคนขับรถม้าโปรดช่วยหยุดรถก่อนเถิดข้าฝากขอโทษคุณชายด้วยที่ข้ามิอาจทำตามที่ได้รับปากกับท่านได้หญิงสาวลงจากรถม้าก็รีบบึ่งกลับไปที่ห้องเช่าของเธอทันทีแต่เมื่อเธอกลับมาถึงก็ไม่เห็นชายหนุ่มอยู่ที่นั่นเสียแล้วข้าวของก็ไม่อยู่เธอจึงได้ลองถามลุงคนดูแลห้องเช่าดูท่านลุงชายหนุ่มคนที่เช่าห้องติดกับข้าทำไมข้าวของหายไปหมดอ๋อเห็นว่าจะไปทำงานเป็นคนงานบนเรือนะเพิ่งเห็นเก็บข้าวของออกไปเมื่อตะกี้นี่แหละเมื่อหญิงสาวได้ฟังดังนั้นเธอก็รีบวิ่งไปยังท่าเรือทันทีแต่เมื่อไปถึงก็ไม่ทันเสียแล้วคนขายถั่วจ๊ะเรือประมงที่มาจอดหาคนงานออกไปหรือยังอ๋อออกไปได้สักพักแล้วแหละเจ้าน่าจะได้แต่งกับคนรวยมีชีวิตสุขสบายนั่งกินนอนกินไปแล้วมิใช่หรือเหตุใดจึงมาลำบากเปิดร้านอาหารข้างทางอยู่เช่นนี้ได้วันนั้นข้าไม่ได้ไปหรอกอ้าวทำไมล่ะข้าเคยบอกเจ้าแล้วอย่างไรล่ะเจ้าจำไม่ได้หรือว่าข้าชอบเปิดร้านอาหารไม่ใช่อยากนั่งกินนอนกินต่อให้สุขสบายแค่ไหนก็มิอาจทำให้ข้ารู้สึกมีความสุขได้หรอกเมื่อเศรษฐีได้ฟังก็ถึงกับชะงักเขาได้หวนทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมาเหตุใดเจ้าปรุงเครื่องปรุงเยอะนักเล่าไม่รู้ทำไมเดี๋ยวนี้กินอะไรก็ล้วนจืดๆไปเสียหมดตั้งแต่ที่ข้าจากเจ้ามาทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนจืดชืดไปเสียหมดดุจดั่งสายลมแห่งปัญญาได้พัดผ่านเข้ามา
คนเราต้องรู้จักพิจารณาจิตใจของตนเองให้ท่องแท้ว่าแท้จริงแล้วปรารถนาสิ่งใดที่ทำให้ชีวิตมีความหมายมิเช่นนั้นแม้ได้ทำหรือได้มาก็มิอาจเติมเต็มความสุขให้แก่ชีวิตได้บัดนี้ข้าได้เข้าใจสิ่งที่ท่านนักพรตกล่าวไว้แล้วเมื่อคิดได้ดังนั้นเศรษฐีจึงได้หันมาเอ่ยกับเจ้าของร้านอาหารว่าเช่นนั้นต่อจากนี้ข้าจะขอเป็นคนคอยช่วยให้เจ้าได้เป็นเฒ่าแก่ภัตตาคารใหญ่โตให้ได้ตามที่เคยได้ให้สัญญาไว้ได้หรือไม่ตั้งแต่นั้นมาเศรษฐีก็หายจากอาการไม่รับรู้รสชาติเขากลับมากินอาหารได้อย่างอร่อยอีกครั้งและรู้สึกถึงความหมายที่ได้ตื่นขึ้นมาที่ได้ทำงานที่ได้เผชิญกับความทุกข์ความสุขที่ผ่านเข้ามาในชีวิตปัญญายุทธจากเรื่องนี้การรับรู้ถึงความสุขการมีชีวิตที่มีชีวาเริ่มต้นจากการได้ทำได้สัมผัสถึงสิ่งที่มีความหมายกับตัวเราอย่างแท้จริงการตัดสินใจเลือกทางเดินของชีวิตจึงควรพิจารณาจิตใจของตนเองให้ถ่องแท้ว่าสิ่งที่มุ่งหวังที่แท้จริงคืออะไรจึงจะทำให้เรามีกำลังใจที่จะฝ่าฟันที่จะลุกขึ้นเมื่อล้มเหลวและรู้สึกถึงความภาคภูมิใจเมื่อประสบความสำเร็จอย่างไรก็ตามก็ต้องยอมรับความจริงที่ว่าไม่ใช่ทุกคนจะได้ในสิ่งที่ตนปรารถนาและบางครั้งเราอาจต้องทำในสิ่งที่เป็นไปเพื่อความอยู่รอดให้ได้ก่อนอยากมีความคิดที่แกร่งกล้าต้องฝึกปรือปัญญายุทธโปรดกดติดตาม YouTube ปัญญายุทธและ Facebook ปัญญายุทธเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ท่านนักพรตพวกเราเดินทางมาเหนื่อยข้าว่าเราไปนั่งพักกินข้าวที่ร้านอาหารข้างหน้ากันก่อนเถิดเมื่อกินข้าวอิ่มแล้วเจ้าของร้านวันนี้ขายไม่ดีอย่างนั้นหรือดูท่าทางไม่ค่อยมีคนเลยปกติข้าก็ขายไม่ดีอย่างนี้อยู่แล้วแหละอ้าวเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นรสชาติอาหารของท่านก็อร่อยใช้ได้อยู่นี่นะลูกค้าบอกข้าว่าข้าทำอาหารรสชาติไม่เหมือนกันสักครั้งก็เลยไม่ค่อยอยากมากินแล้วเหตุใดท่านไม่ปรุงอาหารให้รสชาติเหมือนกันทุกครั้งเล่าข้าเป็นคนลิ้นไม่รู้รสจึงมิอาจรับรู้ได้ว่าอาหารที่ทำรสชาติเป็นอย่างไรเช่นนั้นแล้วท่านทำอาหารได้อย่างไรข้าก็ต้องอาศัยจดจำส่วนผสมเอาจากตอนสมัยที่ข้ายังไม่ได้เป็นแบบนี้นับเป็นเรื่องราวที่แปลกจริงๆปัญญายุทธชุดช่วยคนให้ได้หลุดพ้นความทุกข์เข็นปลุกปลอบใจให้ร่มเย็นให้ได้มองเห็นความเป็นจริง